สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกๆคนทุกท่านครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปช่อง YouTube นาโคกหินแห่ครับอันนี้นาโคกหินแห่ที่เดินทางมาแถวอำเภอดอนพุธนะครับผมแถวดอนพุธก็มาเจ้าอ่างเสียงเล็กเป็นนกต่อตัวใหม่นะครับผมตีพลาดครับทุกท่านแต่ปะเนียดลั่นต้องดูในคลิปนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับเหตุการณ์ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตามกันใหม่หมายหน้าครับผมสวัสดีครับ